行那节奏。สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็มาที่หัวลำโพงอีกเช่นเคยค่ะมาซื้อตั๋วรถไฟในเที่ยวรถ 10 โมง 10 นาทีในช่องหมายเลข 13 ค่ะและขณะที่รอรถออกนะคะเดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในหัวลำโพงกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาหัวลำโพงค่ะและเมื่อใกล้จะถึงเวลาตามตั๋วของเรานะคะ 10 โมง 10 นาทีเราก็เดินทะลุมาที่ขบวนรถไฟที่จอดอยู่นะคะและนำตั๋วของเราไปเทียบกับหน้าจอแสดงผลสีน้ำเงินตรงนี้นะคะว่าเที่ยวรถตรงกันไหมเวลาออกตรงกันไหมค่ะถ้าตรงกันเราก็ไปขึ้นรถไฟขบวนนั้นได้เลยค่ะถ้าบางคนรอนานนะคะก็จะมีที่นั่งข้างๆรถไฟอย่างเงี้ยค่ะให้ทุกคนนั่งรอหรือว่านอนรอค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมบรรยากาศข้างบนรถไฟนะคะคือมีเบาะที่นั่งนะคะให้เลือกหลายแบบนะคะแล้วแต่ทุกคนจะเลือกนั่งเบาะไหนนะคะส่วนพลอยเลือกนั่งตรงนี้ค่ะและถ้าเกิดใครลืมซื้อเสบียงขึ้นมานะคะก็จะมีแม่ค้ามาคอยขายน้ำขายอาหารตลอดทุก10 นาทีค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าเราจะอดอยากใช้เวลาในการเดินทางจากสถานีหัวลำโพงมาถึงสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะคะเวลารวมๆแล้วก็ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะรถไฟก็มาถึงจุดหมายของเราค่ะเมื่อรถไฟจอดสนิทนะคะทุกคนก็ขนข้าวของสัมภาระของตัวเองนะคะลงจากรถไฟค่ะพอมาถึงสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะคะเราก็มาดูขบวนเที่ยวรถไปกลับนะคะต้องดูเที่ยวสุดท้ายที่เราต้องการจะกลับนะคะว่ากี่โมงเราจะได้ไม่ตกรถไฟนะคะพอเราจะไปวัดหลวงพ่อโสธรนะคะก็ต้องมาขึ้นรถ2 แถวสักพักรถ2 แถวมาจอดที่หน้าวัดพอดีค่ะค่าโดยสาร7 บาทนะคะเมื่อเราเข้ามาในวัดแล้วนะคะเราต้องถอดรองเท้าไว้ที่จุดที่เขามีบริการไว้นะคะก็คือเราจะได้รับบัตร2 อันคือติดไว้กับเราอันนึงแล้วก็ในรองเท้าของเราอันนึงอย่างเงี้ยค่ะพอถอดรองเท้าเสร็จนะคะเราก็ไปไหว้พระด้านในกันนะคะท่านผู้คนสังเกตนะคะจะเห็นว่ามีบางท่านนะคะใส่เสื้อคลุมสีแดงอย่างด้านหน้านี้นะคะก็คือเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยอะค่ะอย่างเช่นใส่กางเกงที่มีส่วนที่เป็นขาดบ้างหรือว่าใส่เสื้อแขนกุดหรือว่าโป๊ไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีตัวเช็คด้านหน้าเขาก็จะให้ชุดคลุมเรามานะคะอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่อยู่ข้างๆที่เราชมมาเมื่อสักครู่นะคะก็คือสถานที่สักการะหลวงพ่อโสธรนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ ท
สักการะหลวงพ่อโสธรเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเจอร้านขายของฝากร้านนี้นะคะมีของฝากเยอะแยะมากมายนะคะ ให้ทุกคนได้ซื้อไปฝากคนที่บ้านนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าร้านนี้เค้กนมสดอร่อยมาก มาทีไรก็ซื้อติดมือกลับบ้านไปทุกทีค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมออกนอกบ้านเพราะประสบการณ์ดีๆรอทุกคนอยู่